สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Tech Adopt ครับเจอกันวันที่ 28 กันยายน 2566 นะครับก็บรรยากาศครึ้มนะที่เชียงใหม่ครึ้มเลยไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆอยู่กรุงเทพอยู่ภูมิภาคอื่นๆอากาศเป็นยังไงบ้างครับฝนตกกันไหมนะครับบอกกันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาคุยเรื่องการทำโควต้าของโฟลเดอร์บน Windows Server 2022นะครับแล้วก็การกำหนดว่าโฟลเดอร์เนี้ยนะครับเราไม่ต้องการให้ user เอาไฟล์วิดีโอไฟล์ .exe ไฟล์ .script มาวางนะครับเราจะทำยังไงอันนี้คือหัวข้อที่จะมาคุยกันในคลิปนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับองค์กรที่เป็น enterprise หลายๆองค์กรหรือองค์กรขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับใช้ Windows Server เนี่ยเป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะพอเป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์สิ่งหนึ่งที่เรามักจะเจอกันก็คือการที่ดิสเต็มนั่นแหละคือเพนพอยต์หลักๆพอดิสเต็มนะครับสิ่งที่ตามมาหรือดิสใกล้จะเต็มสิ่งที่ตามมาคืออะไรมันจะทำให้ประสิทธิภาพของไฟล์เซิร์ฟเวอร์มันแย่นะครับแย่ขึ้นนะแย่ลงหรือแย่ขึ้นล่ะก็คือเป็น performance เนี่ยเริ่มจะไม่ดีนะครับเพราะพื้นที่การเขียนอ่านข้อมูลนั้นมีผลกับการดึงข้อมูลหรือประสิทธิภาพของการใช้ไฟล์เซิร์ฟเวอร์อย่างแน่นอนนะครับไอคลิปนี้ก็จะมาคุยตรงนี้ให้พวกเราว่าถ้าเราจะทำโฟลเดอร์โควต้าจะทำได้อย่างไรนะถ้าพวกเราสนใจนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาฝากพวกเรานะครับที่เข้ามาดูช่อง Tech Adopt นะครับช่วยกดนะครับกด subscribe ช่อง Tech Adopt นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะครับผมเองในฐานะที่เป็นคนทำช่องกับทีมงานก็จะเอาความรู้และประสบการณ์ด้าน IT นะครับแน่นอนว่าประสบการณ์เหล่านี้มันเกิดจากการถูก apply implement งานให้กับลูกค้าของผมนะครับและของ White Solution ซึ่งเป็นบริษัทที่สนับสนุนช่อง Tech Adopt อยู่นะครับแน่นอนว่าประสบการณ์เหล่านี้มันล้ำค่านะครับเพราะว่ามันเป็นทริคต่างๆซึ่งไม่ได้สอนกันในห้องเทรนนิ่ง Windows Server จะไม่ได้มีสอนเรื่องพวกนี้นะครับดังนั้นเพื่อนๆติดตามความรู้แวดวงนี้ในช่อง Tech Adopt คุณก็จะได้ความรู้ในการเอาไปทำงานโดยปริยายนั่นแหละนะครับบอกเลยนะครับว่าผมดูระบบหลังบ้านพบว่าปัจจุบันเนี่ยคนที่จะเข้ามาดูช่อง Tech Adopt เนี่ยไม่ซ้ำกันเนี่ยหลักน่าจะมากกว่า 10,000 นะครับน่าจะไม่ซ้ำกันนะ14,000-15,000นะครับนั่นหมายความว่ายังมีคนจำนวนมากไม่ได้ subscribe ช่อง Tech Adopt ผมเองในฐานะที่ทำช่องตรงนี้เอาความรู้ตรงนี้มาอยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆอยากขอความเขาเรียกว่าการสนับสนุนจากเพื่อนๆนะครับช่วยกด subscribe ช่อง Tech Adopt ด้วยและหลายๆท่านผมก็ต้องขอบคุณมากที่เข้ามานะครับนี่ฮะเข้ามา subscribe ช่อง Tech Adopt ไม่พอนะครับยังมาเป็น member นี่ครับ thank you นะครับผมขอบคุณนะ member ของช่อง Tech Adopt ทุกท่านที่เข้ามา subscribe ณ ปัจจุบันเนี่ยเรามี subscribe เกือบจะ20แล้วครับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะสนับสนุนกี่สาวก Tech Adopt แบบไหนก็ตามลองกดดูนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะสนับสนุนเป็นแบบเหล่าแฟนพันธ์แท้สาวก Tech Adopt หรือ VVIP พี่รักเองก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนมากๆที่เข้ามาสนับสนุนช่อง Tech Adopt ให้มีพลังนะครับเราจะได้ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับแม้ว่านะมันจะมากหรือจะน้อยสำหรับผมเองเนี่ยผมขอบคุณทุกบาทนะครับแต่เนื่องจากว่าเราเริ่มต้นที่50 บาท150 บาท750 บาทก็เพื่อนๆเองก็เลือกได้ตามอัธยาศัยนะครับฝากพวกเราด้วยแล้วกันนะครับก็เหมือนกับพวกเราได้ทำเรียกว่าจิตสาธารณะร่วมกันทำบุญร่วมกันในการที่จะเป็นผู้ให้วิทยาทานแล้วกันนะฮะโอเคเรามาเข้าสู่เนื้อหาของการที่เราจะคุยกันในคลิปนี้นั่นก็คือไอ้ Windows Server มันทำโฟลเดอร์โควต้าได้หรือเปล่าทำได้อย่างไรนะครับแล้วถ้าบอกว่าโฟลเดอร์นี้ของไฟล์ต่างๆไม่ต้องการให้เอาไฟล์ .script ไฟล์ .exe มาวางล่ะทำได้ยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงเป็นการไกด์ไลน์ให้พวกเราได้เห็นว่าเอาไปแอพพลายใช้ได้ยังไงตอนนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่บน lab นะครับบนไฟล์เซิร์ฟเวอร์ ta-fs1 นะครับอันนี้ต้องบอกพวกเราก่อนนะครับว่า lab นี้เป็น lab ที่พี่รักเองเนี่ยก็สอนในคอร์ส Windows Server 2000 นั่นแหละ Windows Server 2022 นั่นแหละนะครับแต่เอาสปริตมาฝากพวกเราสักนิดนึงเพราะว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์นะก็เอามาฝากได้นะครับ
หลังจากที่เราเนี่ยทำไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับอยากรู้และเข้าใจไปสมัครเรียนในคอร์ส Windows Server 2022 ได้เลยนะครับเข้มข้นหลายส่วนแอปพลายคนที่เรียนเนี่ยบอกเลยได้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่การแนะนำว่าคลิกตรงนี้ทำตรงนี้แต่ซีนาริโอในการที่จะเอาไปนำไปใช้งานในองค์กรของคุณพี่รักให้ไว้อย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองเนี่ยเรามีโฟลเดอร์ต่างๆพวกนี้นะครับที่ทำไว้เป็นโฟลเดอร์ของแผนกต่างๆนะครับโฟลเดอร์ของแผนกต่างๆปัญหาในการใช้งานไฟล์เซิร์ฟเวอร์ก็คือว่าติ้งต่างสมมุติว่าเรามี1เทราไบต์และ1เทราไบต์องค์กรเรามีพื้นที่การใช้งานสำหรับไฟล์เซิร์ฟเวอร์อยู่2เทราไบต์แยกเป็นไดร์ดีไดร์อีนะครับพอใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับเมื่อเราทำไฟล์แชร์ไปให้ยูเซอร์นะครับเมื่อเราทำไฟล์แชร์ไปให้ยูเซอร์นะเราดูกันนิดนึงนะเราทำไฟล์แชร์ไปให้ยูเซอร์สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาก็จะทำการนะครับใช้นะแชร์ต่างๆเหล่านี้ใช้และใช้และใช้และใช้โดยที่เขาอาจจะไม่รู้หรอกว่านะครับพื้นที่มันอาจจะเต็มนะครับหรือไม่เพียงพอนะครับแอดมินเองก็ควบคุมลำบากนะครับแอดมินเองเนี่ยพอแชร์ไปแบบทั่วๆไปนะแบบนี้นะครับก็คือแชร์ก็จบแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาเพนพอยต์ก็คือแชร์ไปแล้วนะครับไม่ได้มีการกำหนดว่าโฟลเดอร์นี้หรือยูเซอร์เนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยได้ใช้พื้นที่เนี่ยเท่าไหร่จัดสรรมันทำไม่ได้พอทำไม่ได้นะครับทุกคนก็จะใช้งานได้ตราบใดก็ตามที่ drive นั้นๆมันยังมีพื้นที่ใช้งานอยู่ถูกไหมครับแต่ปัญหาที่มันตามมาคือต่างคนต่างใช้ต่างชนต่างใช้ไปใช้มา IT ลืมมอนิเตอร์ปรากฏว่าได้ดีพื้นที่เต็มนะครับได้ดีพื้นที่เต็มเลยนะครับเต็มแล้วเป็นยังไงเต็มแล้วก็คือใช้งานไม่ได้ยูเซอร์ก็ใช้งานไม่ได้เขียนอ่านข้อมูลไม่ได้หรือถ้าไม่เต็มแล้วใกล้เต็มเกิดอะไรขึ้นครับใกล้เต็มประสิทธิภาพของไฟล์เซิร์ฟเวอร์จะลดลงอย่างมหาศาลนะครับโดยเฉพาะมันเหลือน้อยกว่าแต่เวลาเราดูไฟล์เซิร์ฟเวอร์เนี่ยให้ดูมุมมองที่นะครับมันมีเรามีหลายมุมมองนะครับน่าจะดีเทลไหมนะแต่วิวตรงนี้มันคัสตอมไม่ได้นะ ถ้าดูวิวให้เราดูวิวที่เป็นนี่นะครับตรงไหนล่ะดีเทลวิวที่พวกเราดูเนี่ยนะครับถ้าเรามาที่กรุ๊ปบายเนี่ยมันจะมีเรื่องชุดคอลัมน์เนี่ยให้เราเพิ่มตรงเปอร์เซ็นต์ฟูลด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์ฟูลมันจะบอกเนี่ยครับว่าเราเนี่ยนะครับใกล้เต็มหรือเท่าไหร่นะครับมุมนี้เนี่ยอาจจะมองไม่เห็นชัดแต่ถ้าเข้ามาที่มุมนี้แล้วมาดู disk management ตรงเนี้ยนะอันนี้จะเห็นชัดว่าได้ดีนะครับได้ดีได้อีเนี่ย free space free percent available เนี่ยมันเท่าไหร่มันกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็แอดมินต้องดูปัญหาของแอดมินคืออาจจะไม่ได้มีเวลาดูตลอดนะครับสิ่งที่จะมาช่วยเพื่อป้องกันให้ไม่เกิดการใช้งานของพื้นที่ตรงนี้นะครับเกินกำหนดก็คือการกำหนดลิมิตโควต้าให้กับแต่ละแผนกไปนะครับสมมติว่าเรามี1เทราไบต์นะครับเรามีอยู่5แผนกเบื้องต้นเราอาจจะสตาร์ทคนละ150กิกสมมุตินะครับ150กิก150กิกคูณ5 750กิกใช่ไหมครับแต่พอเรากระจายก็ฝั่งนี้ก็350กิกฝั่งนี้ก็350กิกเราเริ่มดูก่อนแล้วค่อยขยับก็ได้วิธีการนะครับแต่ทีนี้นะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะ make sure ว่าต่อให้ user ใช้เต็มสตรีมเต็มลิมิตยัดไฟล์มานะครับแล้วเขาใช้อาจจะถ้าเราให้ความรู้ user จะใช้งานอย่างตระหนักนะครับจะไม่เอาไฟล์ที่ไม่จำเป็นไม่เกี่ยวกับงานขึ้นมาบนไฟล์แชร์แน่นอนนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราลืมให้ข้อมูล user เขาก็เอาอะไรมาใส่ก็ได้นะครับพอไม่มีการควบคุม
ดิสเต็มเกิด performance แย่โดยรวมใช้งานลำบากเรากำหนดโควต้าให้นะครับต่อให้เขาใช้เต็มนะครับเขาใช้ total สมมุตินะโฟลเดอร์นี้750กิกมันก็ยังเหลือนะครับเขาใช้ต่อไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของคนที่ดูไฟล์เซิร์ฟเวอร์แล้วว่าจะว่าวินิจฉัยยังไงว่าใช้อะไรทำไมใช้เยอะจังเลยปกติใช้เท่านี้อยู่ๆก็มีข้อมูลโตขึ้นมานะครับซึ่งไอ้วิธีว่าจะไปหายังไงเอาห้องจริงก็ถามว่ายากไหมก็ยากนะถ้าไม่มีเครื่องมือไหนๆก็จะพูดแล้วนะดังนั้นนะครับ Windows Server เนี่ยมันจะมี tool หนึ่งที่เราสามารถใช้ได้มันเรียกว่านี่ครับ File Server Resource Manager นะครับ File Server Resource Manager เนี่ยมันสามารถที่จะFile Server Resource Manager นะครับจะเข้าสู่เนื้อหาเด่นๆมันก็คือว่าเราสามารถทำโควต้าได้นี่ครับเราสามารถทำโควต้าได้โดยเบื้องต้นมันจะให้โควต้าเทมเพลตมานะมันทำโควต้าได้เนี่ยโควต้าในที่นี้คือโฟลเดอร์โควต้าปกติเราทำโควต้าถามว่าทำได้ไหมมันทำได้ในเลเวลของวอลลุ่มนะครับเนี่ยมันทำได้ในเลเวลของวอลลุ่มนะว่าวอลลุ่มเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่อะไรยังไงแต่มันเป็นโควต้ารวมพอโควต้ารวมมันก็จะสกัดกั้นได้บางอย่างเช่นนะครับไดรฟ์นี้เองเนี่ยมีข้อมูลอยู่ประมาณ 0.99 เทราไบต์นะครับแต่นะพอเราทำโควต้าแบบที่บอกว่าenable quota นะครับให้ลิมิตนะอันนี้นะที่700สมมุติอย่างเงี้ยครับกิกใช่ไหมครับบอกว่ากิกเนี่ยเซตวอร์มนะ800อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าเราเกินลิมิตแล้วเราป้องกันว่าไม่ให้เขียนไม่อ่านเลยเรามากำหนดตรงนี้นะครับข้างล่างเนี่ยมันก็จะกลายเป็นถูก inherit หรือถ่ายทอดโควต้านี้ลงไปเลยโดยไม่สนใจโฟลเดอร์ไอแบบเนี้ยก็เป็น basically ที่ถูกใช้กันมาอย่างยาวนานแต่ที่กำลังสอนแนะนำเนี่ยอีกอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะกำหนดเรามีตั้ง900กิกนั่นแหละแต่เราบอกว่าฝ่าย IT เนี่ยนะเราต้องการที่จะให้โฟลเดอร์โควต้าของ IT เนี่ยโฟลเดอร์เนี้ยให้ไปแค่10นะครับให้ไปแค่10กิกทั้งแผนกเนี่ยให้สัก10กิกมันกำหนดโควต้าตรงนี้มันไม่ได้เห็นไหมนะครับทำไงเครื่องมือเนี้ยมันจะช่วยเนี่ยเห็นไหมครับให้โควต้าไปเลย10นะโควต้าตรงเนี้ยนะใช้โควต้าการสร้างก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเนี่ยสามารถที่จะ create quota แล้วก็เลือกผ่านได้เลยนะ warehouse มียัง warehouse มีแล้วนะก็เลือกผ่านเสร็จปุ๊บนะครับก็เลือกเลยว่าคุณจะเอาเทมเพลตโควต้าแบบไหนนะครับหรือคุณจะ define ตามต้องการเลยนะครับอันนี้โทษทีมันอาจจะมี custom property create quota given path มันบอกว่าผ่านนี้มีแล้วนะ ถ้าสมมติว่าผมลบตรงนี้ไปแล้วกันผมลบโควต้าที่กำหนดไปwarehouse ใช่ไหมเมื่อกี้นะครับเนี่ยเรากำหนด warehouse ไปนะครับเราไม่ต้องการเอาเทมเพลตโควต้าเราก็ทำได้นะเราก็กำหนดนะครับ warehouse นะครับโควต้านะเราบอกว่าโอเคเป็นกิกนะเราบอกว่า8กิกนะแล้วก็ไปเซตนะครับโควต้าเนี่ยเขาให้เซตแบบนะครับวอร์มนะครับถ้าเราไม่สันทัดว่าจะมาสร้างเองทำไงเราก็มาที่เทมเพลตนะเราเอาเทมเพลตอะไรดีเทมเพลตตรงนี้แล้วเราก็ทำการ create เนี่ยไหมฮะ quota form template เนี่ยนะเห็นไหมครับเขาก็จะติ๊กต่างมาชื่อนะครับเราสามารถที่จะมา define ต่างหากได้นะอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าสร้างโควต้าเทมเพลตเรียบร้อยนะครับเบื้องต้นนะคุณก็แค่นะครับเซตใส่พาธนะเมื่อกี้อะไรนะ warehouse ใช่ไหมครับนะถ้าจะ define เองก็อย่างที่พี่บอกนะครับ warehouse template นะถ้าสมมุติว่าผมบอกว่าเป็น hard เลยผมให้ warehouse เนี่ย warehouse สมมุติ
เขาใช้เอกสารเยอะ15 กิกแผนกนี้นะ15 กิกนะครับผมใส่ไปเลยนะครับไม่ต้องเตือนอะไรทั้งนั้นนะใช้ไปเลยเทมเพลตเนม15 GB เนี่ยฮาร์ดก็คือนะเจอปุ๊บนะครับกลายเป็นอะไรเป็น15 กิกห้ามเกินดังนั้น warehouse ก็จะมี maximum capacity ของโฟลเดอร์เนี่ยใช้ได้แค่15 กิกโอเคไหมถูกกำหนดไว้แบบไหนแบบนั้นก็นะครับเนี่ยก็จะเป็นตามนั้นนะครับโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวเปิดใหม่นะเรามาดูสักตัวอย่างนะสักตัวอย่างจะสังเกตว่านะครับคอมพานีแชร์ Data อยู่ที่10 กิกลิมิต10 กิกนะครับ Purchase 5 กิกผมลองดูผมมี User ที่ Sign in ไว้นะครับเรามาดูนะพอทำโควต้าเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ Purchase ตรงเนี้ยมันจะขึ้นมาที่5 กิกทันทีเลยมันก็จะมีว่าuser ใช้ไปเท่าไหร่ user ก็จะเห็นแหละว่ามีพื้นที่ให้ใช้งานเท่าไหร่นะครับส่วน company data เนี่ยบอกว่าเป็น10 กิกเมื่อกี้มันไม่ขึ้นเดี๋ยวผมลองเช็คก็ได้มันอาจจะมี something เห็นไหมครับจะสังเกตว่ามันไม่ได้เป็น900 กิกนะมันคือ10 กิกนั่นแหละมัน10 กิกนั่นแหละนะครับ9.99 กิกเห็นไหมเพราะนี่ถูกลิมิตโดยโควต้านะถูกลิมิตโดยโควต้านะครับส่วนอีกอันนึงที่บอกเมื่อกี้นะครับเราต้องการที่จะให้ user เนี่ยเก็บไฟล์ไว้บนเซิร์ฟเวอร์แต่บางครั้งเนี่ยเก็บไฟล์บางไฟล์มันเป็นไฟล์อันตรายนะครับที่ user จะไปวางไว้บนแชร์โฟลเดอร์นะซึ่งบางครั้งมันเป็นไฟล์ execute ไฟล์นะครับสมมุติว่า purchase ใช่ไหมครับผมป้องกันให้ purchase เนี่ยโฟลเดอร์เนี้ยนะครับปลอดภัยมากขึ้นจากการที่ user จะเอาไฟล์พวก execute ไปวางผมก็บอกว่าห้ามเอาไฟล์ execute ไปวางนะครับผมก็ create ไปเลยไฟล์ execute เนี่ยประมาณไหนล่ะไฟล์ execute นี่ครับ execute ไฟล์ .bat .cmd .exe .infof .js สคริปต์ทั้งหลายทั้งปวงห้าม user เนี่ยเอามารันบางที user อาจจะโดนไวรัสหรือมีไวรัสแล้วพยายามเอาขึ้นมาไว้บนไฟล์แชร์ซึ่งมันก็จะมาส่งผลให้ติดไวรัสหรือแพร่กระจายไวรัสอันตรายไปให้ user คนอื่นอย่างเงี้ยพอเรากำหนดแบบนี้นะก็คือเนี่ยเราเซตไฟล์สกรีนให้ได้ดี purchase เรามาดูนะครับสมมุติว่าเรากลับไปที่ purchase ตรงเนี้ยนะแล้วเราพยายามที่จะมาทำไฟล์สมมติว่าผมจะเป็นเดี๋ยวนะ view file extension นะครับสมมติว่าผมจะเปลี่ยนไฟล์ map dot นะสมมตินะ dot vbs ลองดูนะมันจะแจ้งเตือนเลยว่าอันเนี้ยไม่สามารถใช้ได้นะเห็นไหมครับเนี่ยไม่ได้เลยมันป้องกันdot อะไรอีกเปลี่ยนเป็น dot exe ได้ไหมไม่ได้เห็นไหมครับคุณจะเซฟ dot bat ได้ไหม dot bat ก็ไม่ได้จะสังเกตว่านี่ครับมันป้องกัน user เองเนี่ยนำไฟล์ที่มันอันตรายไว้บนไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับถ้าเราไม่ได้มีเทคโนโลยีหรือ tools พวกนี้เองเนี่ยนะมันยิ่งทำให้เราเองเนี่ยไม่มีการป้องกัน IT เองก็ไม่มีเครื่องมือก็ได้แต่นะครับเราโชคชะตาวาสนาหรือนะครับคุณอาจจะเจอนะความโชคไม่ดีแล้วก็นะครับติดไวรัสทั้งองค์กรอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งพี่รักเอามาฝากเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะครับและอีกอันนึงนะครับในเครื่องมือนี้นะครับมันยังสามารถที่จะทำรีพอร์ตแบบนี้ได้ครับมันทำรีพอร์ตแบบนี้ได้นะครับนะมันทำรีพอร์ตไม่ใช่ต้องกลับไปที่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์
นะครับเครื่องไม้เครื่องมือนี้ยังสามารถที่จะ generate รายงานส่งเมลแต่ว่าการส่งเมลเนี่ยมันต้องไป config กับ SMTP ภายในองค์กรเท่าที่ดูนะครับเราอยากจะรู้ว่าquota usage เป็นยังไงเนี่ยครับมันสามารถดูได้ไฟล์นี้นะครับอันนี้พอดีข้อมูลมันไม่มีมันก็จะรายงานว่าใครใช้ข้อมูลเยอะขนาดไหนนะครับใครเป็นเจ้าของข้อมูลบ้างเนี่ยครับข้อมูลกี่เมกมันรายงานมาให้เราได้ทราบหมดนั่นแหละนะครับสามารถที่จะ generate report อย่างนี้ได้ดังนั้นคนที่เป็นแอดมินหรือ System Admin หรือ IT Engineer ที่ดูแลเรื่องไฟล์เซิร์ฟเวอร์เนี่ยคุณก็จะมีข้อมูลครบโดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งคลิกขวา property เก็บข้อมูลลง Excel ไม่จำเป็นเลยมันก็จะมีเราต้องฉลาดที่จะหา tool มาใช้นะในการจัดการ IT เพราะว่าคน IT ถามว่ามันเยอะไหมล่ะในองค์กรเราไม่เยอะนะครับดังนั้นถ้าเราเป็น IT ที่ไม่ทันสมัยนะครับไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือหรือ visualization หรือ tool ที่เจ๋งๆเราก็จะทำงานงกเหนื่อยนะครับแต่ถ้าเราเป็นมืออาชีพและ professional เองเนี่ยเราไม่เหนื่อยกับเรื่องพวกนี้หรอกนะครับเพราะเราเข้าใจและเอาเครื่องมือมาใช้นะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อหาหนึ่งที่สอนใน Cross Windows Server 2022 ที่พี่รักสอนนะใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปร่ำเรียนได้นะ Cross Windows Server 2022 นะครับก็คือคอร์สนี้นะครับ Cross Windows Server 2022 คือคอร์สนี้นะครับสามารถที่จะถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปใน Facebook/TechAdopt นะครับโอนจ่ายเสร็จปุ๊บนะครับโอนจ่ายสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้แล้วส่งสลิปนะครับเดี๋ยวมีแอดมินดูแลแล้วดึงเข้ากลุ่มเรียนนะครับแน่นอนว่าเรียนคอร์สนี้มันไม่เหมือนกับเรียนที่ศูนย์ Training Center ของ Microsoft ต่างๆแน่นอนเพราะว่าผมว่ามันเจ๋งกว่าในเชิงที่เราเข้าใจบริบทการใช้งานในองค์กรแล้วเราแอพพลายนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่น้องมีคำถามอยู่ในคลิปมันมีคำตอบให้เลย 80-90% นะครับแต่ถ้ามันยังไม่นั่นก็สามารถที่จะถามในคลาสเรียนได้นะครับคลาสเรียนเป็นวิดีโอนะครับอยู่ใน Facebook กลุ่มปิดซึ่งแน่นอนว่าถ้ามีอะไรถามได้ในกลุ่มปิดนั้นเลยและแน่นอนพี่ก็อยู่ในกลุ่มนั่นแหละนะครับจะเข้าไปตอบให้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็หวังว่ามันจะเกิดประโยชน์กับพวกเรานะครับในการที่จะเอาแอปใช้ลองเอาไปแอปใช้ดูเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ